สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งรถเกี่ยวครับรถเกี่ยวยันมาครับผมเป็นมาลงเกี่ยวอยู่ข้างนะครับเลยว่าสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งนะครับว่ารุ่นใดนะครับไปชมกันครับเรียบร้อยว่าตัวเดียวกลับมาเปิดฤดูกาลนะครับเริ่มเปิดฤดูกาลเขาดอนนะครับเกี่ยวข้าวยักษ์มาก700เดี๋ยวขอเหนียวด้วยครับเราลบแน่นิดหน่อยนะครับเริ่มเปิดฤดูกาลนะครับที่ได้ลงมาเช็คเครื่องนะครับเกี่ยวเขาดอนะครับเขาดอก็เริ่มมองนะครับช่วงบรรดารถเกี่ยวมันจะได้เตรียมเช็ครถเช็คล่านะครับบางคันก็ได้ทดลองนะครับลองเครื่องนะครับหลังที่จอดไปแต่ปีที่แล้วนะครับเริ่มออกเช็คเครื่องนะครับเกี่ยวคนใหญ่ครับยังมีน้ำอยู่กับช่วงฝนยังบ่ทันเบิดครับแต่ว่าเขาดองแล้วนะครับเริ่มเก็บเกี่ยวนะครับผู้ใดที่วานก่อนเนาะจะซื้อก่อนนะครับบางทีก็แล้วไปแล้วนะครับงานหนึ่งรถเราก็ต้องยึดพวกอะไรผู้นี้ก็มีเป็นพวกถูกเยี่ยมทำไมเราเป็นพวกอะไรโอ้โหเนี่ยโอ้ขาวโอ้ได้เกี่ยวยันมากรุดพวงมาลัยครับ เ
นะเนาะดีเนาะลงแล้วไหลเร็วเนาะตั้งใจเลยแน่นมากรถตุ้มวัน200 กิโลตั้งสองก่อนขึ้นไปตั้งสองก่อนวัดนี้ค่อยอันนี้ก็อันแต่ว่าน้ำหนักเอารถหลายจะไม่ต้องคนน้ำหรอกน้ำหมดครับช่วยผมนี่ยัดไม่ต้องเยอะเขาไปเกียร์ยิ่งสิปกติเกียร์เนี่ยบอกมันจะออกน้ำเปลือกเลยครับคลิปนี้นะครับก็ขอปิดคลิปนะครับไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม